พันธ์จันทรสุขผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ในนามผู้จัดโครงการรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านเสียสละเวลาอันมีค่ามาเป็นประธานเปิดโครงการประวัติศาสตร์แนวใหม่สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในครั้งนี้ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในรูปแบบใหม่ให้เข้าใจได้ง่ายและเข้าถึงได้ทุกกลุ่มทุกช่วงวัย 2. เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ผ่านการศึกษาและอนุรักษ์มรดกของประวัติศาสตร์รับผิดชอบต่อสังคมในการดำเนินงานการจัดการในครั้งนี้มีนักศึกษาสกลระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์เข้ารับร่วมโครงการจำนวน160 คนบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทผู้เข้ารับร่วมโครงการขอบคุณครับค่ะก็เรียนคณะครูนะคะของศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์แล้วก็นักศึกษาทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประวัติศาสตร์แนวใหม่สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะก็จากคำกล่าวรายงานนะคะของคณะผู้จัดนะคะก็ได้ตรัสถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทยซึ่งเป็นรากเหง้าของความเป็นไทยและเป็นเครื่องปลูกฝังจิตสำนึกรักชาติความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษและความกตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะโครงการนี้ก็ได้จัดขึ้นมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้พวกเรานะคะผู้เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะความเป็นมาของประเทศไทยพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ของบูรพกษัตริย์ไทยในยุคแต่ละสมัยนะคะและสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ในการขยายผลถ่ายทอดหรือว่าประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ของตนเองนะคะองค์กรแล้วก็ชุมชนต่อไปนะคะนับว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะที่พวกเราทุกคนจะได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยที่มีต่อแผ่นดินไทยมาอย่างยาวนานนะคะและร่วมกันทำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติก็คือชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ให้คงอยู่กับประเทศไทยอย่างยั่งยืนนะคะก็วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่พวกเรานะคะพบกันนะคะทั้งหมดครั้งแรกใช่ไหมคะครั้งแรกเลยใครเป็นนักศึกษาใหม่มั่งยกมือขึ้นยังไม่เคยมาเลยมีไหมคะนี่นะคะเป็นคนที่ยังไม่เคยมาร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็กรมแห่งการเรียนรู้ณบัดนี้ค่ะสวัสดีค่ะ